ถ้ามีผื่นอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งไปโทษว่าเป็นผื่นแพ้อาหารเราจะสามารถตรวจยังไงได้บ้างอะคะอันนึงที่ผมจะบอกว่าไม่ให้เจาะตรวจเลยภูมิแพ้อาหารแฝงคนไข้เยอะมากๆผื่นผิวหนังอักเสบสะเก็ดเงินไปเจาะภูมิแพ้อาหารแฝงปัญหาคือหมอก็จะห้ามนั่นห้ามนี่กินอะไรไม่ได้เลยมันไม่จำเป็นคำว่าภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยมันแค่บอกว่าร่างกายเราเคยเจออาหารตัวนั้นมาแต่เราไม่ได้แพ้กลายเป็นว่าพอมารักษาอย่างถูกวิธีจริงๆโรคก็หายโดยที่คุณก็กลับไปกินอาหารแบบอื่นได้เหมือนเดิมเลยถ้าแนะนำจริงๆไปทำตัวที่ผมเรียกว่าส่วนใหญ่คนเราในแถบเอเชียเนี่ยในช่วงวัยเด็กจะมีการแพ้ไรฝุ่นพออายุเพิ่มมากขึ้นภูมิคุ้มกันที่แพ้ไรฝุ่นไปเจอในอาหารทะเลด้วยแพ้อาหารทะเลได้ด้วยเหมือนกันชอบกินกุ้งมากเลยแต่กินแล้วก็ชอบแบบคันยุบยิบยุบยิบถ้าเราแพ้แต่เรายังกินซ้ำๆจะมีวันที่จะชนะอาหารนั้นได้บ้างไหมถ้าเราอยากจะชนะเขาเราจะต้องใช้วิธีการสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Six This episode has English subtitle Please click on the subtitle bottle อยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์สุขภาพแนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะคะจากคลิปที่เราได้ลงเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินกับผื่นแพ้มีหลายคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยตัวเองเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นผื่นจากการกินกล้วยหรือกินกิมจิที่ชอบกินซ้ำๆเดิมๆทุกๆวันนี้หมอเลยทำคลิปนี้ออกมาเพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจกับเรื่องของภูมิแพ้และผื่นว่าผื่นที่เราเป็นนั้นเป็นจากอาหารที่เรากินจริงๆไหมหรือว่าเป็นจากสาเหตุอื่นกันแน่วันนี้จึงได้เรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังมาให้คำตอบกันค่ะขอเรียนเชิญหมอแบงค์ค่ะสวัสดีครับผมหมอแบงค์นะครับนายแพทย์ชันเกียรติสันติภาพนะครับเป็นแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นเจ้าของแล้วก็แพทย์ผิวหนังและความงามที่22 Square Clinic นะครับแล้วก็เป็นแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางประจำอยู่ที่โรงพยาบาลนครทนพระราม 2ครับสวัสดีครับแบงค์วันนี้พี่ก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่แบบว่าแบงค์มาในวันนี้เนาะครับผมคราวนี้พี่อยากถามหมอแบงค์นิดนึงว่าแบงค์ได้เจอคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องกับผื่นแพ้นะคะกับอาหารการกินเนี่ยเยอะไหมถามว่าเยอะไหมก็จริงๆมีส่วนหนึ่งแล้วกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นความเข้าใจผิดมากกว่าเพราะจริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่ใช่ผื่นแพ้อาหารจริงๆแต่เข้าใจว่าตัวเองแพ้อาหารก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่าไม่ใช่แล้วอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจหาการแพ้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผดผื่นภูมิแพ้หรือกากเกลื่อนเนี่ยเราดูยังไงว่ามันต่างกันยังไงอะจริงๆอาจจะต้องแยกก่อนปกติทางของหมอผิวหนังนะครับคำว่าผื่นหรือผดเนี่ยมันคือรอยโรคแล้วกันเหมือนตอนที่เราเรียนนะครับพี่เอมมี่หมายถึงว่ารอยโรคเนี่ยเราก็จะต้องดูเป็นลักษณะคำว่าผดเนี่ยก็อาจจะเรียกในภาษาอังกฤษเรียกว่า papules เนาะมันก็จะมีผื่นที่เป็นผื่นผดเนี่ยเป็นผื่นแนวราบผื่นแนวนูนเนาะ papules นะครับmacules plaque น่าจะคุ้นๆเนาะพวกผื่นพวกเนี้ยเราเอารอยโรคแต่ละรอยโรคเนี่ยเอามารวมกันไม่ว่าจะเป็นการจัดตัวการ distribution นะครับตำแหน่งที่เขาเกิดเนาะสุดปุ๊บเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาดูว่าการเรียงตัวต่างๆเนี่ยเขาเข้าได้กับโรคอะไรอย่างที่เมื่อกี้พี่เอมมี่ถามว่าลมพิษกระเกลื่อนอันนั้นเราถือว่าเป็นโรคแต่ว่าตัวคำว่าผื่นผดมันเป็นการอธิบายรอยโรคมันเป็น morphology ของลักษณะของผื่นแล้วเราถึงเอาเข้าไปจัดว่าตรงเนี้ยเขาเข้าได้กับโรคอะไรทีนี้พอเมื่อกี้ถามว่าแล้วลมพิษหน้าตาเป็นยังไงกระเกลื่อนหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาก็แตกต่างกันไปเลยอย่างลมพิษอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของเป็นผื่นแพ้แบบนึงแล้วกันส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมีลักษณะเป็นผื่นนูนแดงบวมนะครับบางคนอาจจะมีปากบวมรวมด้วยได้เปลือกตาบวมอะไรเงี้ยครับซึ่งลมพิษนะครับพี่เอมี่จริงๆแล้วมันแบ่งเป็น2ประเภทนะครับคือลมพิษฉับพลันกับลมพิษเรื้อรังนะครับลมพิษฉับพลันเนี่ย acute urticaria นะฮะส่วนใหญ่ก็คือระยะเวลาเนี่ยเป็นไม่นานสั้นๆนะครับส่วนลมพิษเรื้อรังเนี่ยchronic เขาเรียกว่า chronic urticaria นะครับอันเนี้ยเกิน6 สัปดาห์ขึ้นไปสาเหตุการเกิดเนี่ยจากลมพิษเนี่ยมันเกิดจากเซลล์ตัวหนึ่งนะครับตัวหลักเลยก็คือตัวแมสเซลล์เนาะเมื่อเรามีการแพ้อะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ยตัวสารที่แพ้เนี่ยครับเขาก็ไปจับกับภูมิคุ้มกันเราแล้วก็ไปเกาะที่ตัวแมสเซลล์ตัวเนี้ยแมสเซลล์เนี่ยเขาก็จะปล่อยสารที่ทำให้เกิดการแพ้ออกมาคือฮิสตามีนอันนี้น่าจะเคยได้ยินนะฮิสตามีนนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการที่เส้นเลือดขยายตัวทำให้ผื่นเนี่ยมันมีลักษณะเป็นนูนบวมแดงตรงไหนก็ได้ในร่างกายของเราอันนี้คือลมพิษส่วนถ้ากลุ่มที่เป็นกากเกลื่อนอันนั้นอีกแบบนึงกลุ่มนี้เป็นการติดเชื้อนะครับเป็นการติดเชื้อรากากกับเกลื่อนก็เป็นคนละเชื้อกันเนาะลักษณะผื่นก็แตกต่างกันด้วยผื่นเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นนูนแดงอย่างกรณีที่เป็นกากก่อนแล้วกันก็จะเป็นผื่นมีขอบชัดเนาะแล้วก็จะมีขอบนูนตรงบริเวณริมที่เขาเรียกว่า active border ตรงกลางก็จะมีการแบบเคลียร์นะครับลักษณะแล้วก็มีขุยอันเนี้ยเราก็จะนึกถึงว่าน่าจะเป็นเหมือนกลากนะฮะส่วนผิวหนังอักเสบเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นอีกคำหนึ่งนะครับ
อันนี้ไม่รู้พี่เอมี่เคยได้ยินคำว่า eczema ไหมครับeczema เนี่ยก็คือผิวหนังอักเสบผื่นเองก็อาจจะมีความคล้ายๆกรากเหมือนกันนะแต่ว่าก็จะมีการเรียงตัวความคันเยอะนะครับแล้วก็ผื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีลักษณะที่เป็น active border แบบเหมือนกรากนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยบางทีคนทั่วไปอาจจะแยกยากเนาะสุดท้ายถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องผื่นอะไรจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าเจอแพทย์ผิวหนังดีกว่านะครับเพราะว่าสาเหตุแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปหมดเลยครับผมผื่นจากอาหารมันแตกต่างจากผื่นอย่างอื่นยังไงอะคะถ้าเราจะเรียกว่าผื่นแพ้อาหารนะครับคำว่าแพ้เนี่ยถ้าเราสมัยที่เราเรียนกันนะก็คือร่างกายมันต้องมีภูมิคุ้มกันตัวหนึ่งขึ้นมาที่เมื่อเจอสิ่งแปลกปลอมหรือสารกระตุ้นนะครับที่เรียกว่าอัลเลอร์เจนเนี่ยเมื่อมันจับปั๊บก็เกิดการแพ้ขึ้นมาผื่นกลุ่มนี้ก็คือหน้าตาจะคล้ายๆกับที่ผมเล่าเมื่อกี้คือลมพิษเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไข้เป็นผื่นแพ้อาหารจริงๆลักษณะผื่นที่เกิดขึ้นก็คือเป็นลมพิษนั่นแหละครับเป็นลักษณะนูนบวมแดงนะครับปากบวมได้หายใจลำบากก็มีได้นะครับอันนี้เลยถึงจะจัดเรียกว่าผื่นแพ้อาหารแต่ก็จะมีผื่นอีกกลุ่มหนึ่งที่คนไข้มักจะชอบเข้าใจผิดว่าเป็นผื่นแพ้อาหารนะครับก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเอ็กซิมาหรือผื่นผิวหนังอักเสบต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคำว่าผื่นเอ็กซิมาหรือผิวหนังอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุเยอะมากๆอาหารเนี่ยครับอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบแล้วผิวเนี่ยเกิดการเห่อแล้วมีการอักเสบเพิ่มมากขึ้นเฉยๆแต่เราจะยังไม่เรียกพวกนี้ว่ากลุ่มว่าเป็นการแพ้อาหารจริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า atopic dermatitis นะครับคนไข้กลุ่มเนี้ยก็จะมีบางกลุ่มที่กินอาหารบางประเภทเข้าไปนะครับแล้วเกิดว่าผื่นเนี่ยมันดูเห่อมากขึ้นมันเป็นแค่สาเหตุว่าตัวอาหารเนี่ยมันไปกระตุ้นเฉยๆนะครับผ่านการกลไกการอักเสบแต่เขาไม่ได้แพ้เพราะฉะนั้นต้องแยกกันนิดนึงเพราะคนไข้ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาจริงๆคือชอบเป็นผิวหนังอักเสบที่เป็นเอ็กซิมาแล้วเข้าใจว่าตัวเองแพ้อาหารแค่นั้นเองครับก็หมายถึงว่าเขาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีผิวหนังอักเสบอยู่แล้วแล้วไปกินอาหารตัวนึงมามันก็กระตุ้นเพิ่มเฉยๆแต่ไม่ใช่ว่ากินตัวนี้แล้วแพ้จริงๆใช่ไหมใช่ครับต้องบอกว่าเอ็กซิมาเนี่ยมีสาเหตุหลากหลายมากๆเลยแต่มีสาเหตุหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า allergic contact dermatitis ก็คือผื่นแพ้สัมผัสนะครับไอสาเหตุอันเนี้ยเป็นอันนึงที่คนไข้จริงๆเจอเรื่อยๆแต่ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นสิ่งนี้นะครับมันเกิดจากการที่เราเนี่ยสัมผัสกับสารบางอย่างนะครับในชีวิตประจำวันเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นโลหะน้ำหอมสารกันเสียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับมาโดนตามตัวแล้วมันก็มีผื่นขึ้นซึ่งผื่นที่ขึ้นเนี่ยจะลักษณะก็คือเป็นผิวหนังอักเสบเป็นเอ็กซิมาคนละแบบกับลมพิษแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอสารต่างๆเหล่านี้บางทีมันไปปนเปื้อนอยู่ในอาหารนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นคนไข้แพ้โลหะนิกเกิลนะครับอาหารที่เป็นพวกหัวที่อยู่ในดินแครอทอะไรเงี้ยนะครับหรืออาหารเราประกอบแล้วไปอยู่ในกระทะที่มันมีโลหะแล้วมันปนเปื้อนเข้าไปเนี่ยถ้าคนไข้เนี่ยเขาแพ้สัมผัสนิกเกิลสมมุตินะครับถ้าเขากินพวกนี้ที่มีการปนเปื้อนนิกเกิลเข้าไปผื่นมันสามารถเกิดขึ้นตรงไหนในร่างกายก็ได้เป็นลักษณะแบบเป็นผื่นผิวหนังอักเสบที่เรียกว่าเอ็กซิมาหรืออย่างสารกันเสียเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีปนเปื้อนกับทุกๆอย่างเลยในเช่นสลัดอย่างเงี้ยครับน้ำสลัดเนี่ยบางทีก็มีสารพวกนี้ปนเปื้อนอยู่บางทีคนไข้กินไปเกิดเป็นผื่นขึ้นมานะฮะก็ต้องไปดูว่าเป็นผื่นอะไรผมเลยต้องบอกว่าเริ่มต้นเลยอาจจะต้องแยกก่อนว่าคุณเป็นผื่นเอ็กซิมาหรือเป็นผื่นลมพิษเพราะว่าจริงๆแล้วกลไกในการเกิดเนี่ยมันเป็นการแพ้คนละแบบกันเพียงแต่ว่าบางทีกินแล้วมันผื่นออกเหมือนกันไงถูกไหมแต่ว่าผื่นเป็นแบบเอ็กซิมาอย่างที่เราบอกหรือว่าเป็นผื่นแบบว่าเป็นลมพิษแค่นั้นเองเนาะเพราะคนส่วนใหญ่พอผื่นก็คือผื่นเขาไม่แยกไม่ได้เพราะว่าแยกไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมครับก็เลยบอกว่าถ้ามีปัญหาจริงๆก็เลยมันเจอแพทย์ผิวหนังดีกว่าจะได้ช่วยดูว่ามันเป็นผื่นอะไรแล้วมันเกิดจากอะไรแน่จะได้หาสาเหตุให้ได้ชัดเจนเนาะใช่ครับคราวนี้ค่ะก็มีคนบอกว่าโรคภูมิแพ้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้แค่เพิ่มขึ้นในเมืองไทยเนาะแต่เพิ่มขึ้นทั่วโลกเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นโรคภูมิแพ้อาหารเพราะว่าเราอาจจะกินอาหารที่มันสะอาดเกินไปไหมจริงๆอันนี้ต้องบอกว่าอาจจะจริงบางส่วนดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่า hygiene hypothesis นะครับอันนี้มันเกิดตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วปกติเวลาเรากินอาหารอะไรเข้าไปนะครับผ่านทางเดินอาหารเราเนี่ยทางเดินอาหารเรามันจะฉลาดมากเลยมันจะเรียนรู้สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาเนาะแล้วภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียนรู้ว่าสิ่งเนี้ยคุณกินได้นะสิ่งเนี้ยไม่มีอันตรายต่อคุณนะครับคุณไม่ต้องไปแพ้มันเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือในบางครั้งพ่อแม่ก็คือประคบประหงมมากเลยให้กินอาหารสะอาดอะไรเงี้ยปราศจากนู่นนั่นนี่สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีร่างกายยังไม่ได้รับการเรียนรู้เลย
พอเราโตขึ้นไปปุ๊บไปเจอสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนบางครั้งมันก็กระตุ้นทำให้เรารู้สึกเกิดอาการแพ้ได้นะครับแต่จะบอกว่าอันนี้เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งแล้วกันมันยังมีอีกปัจจัยหลายๆอย่างมากไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางพันธุกรรมนะครับการกินยาปฏิชีวนะเยอะๆนะหรือว่าพวก ultra processed food lifestyle ต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมันรวนได้แล้วก็มีโอกาสเกิดการแพ้ได้ง่ายขึ้นด้วยงั้นแปลว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกเนี่ยก็คือไม่ควรเลี้ยงสะอาดเกินไปหรอหรือว่ายังไงจริงถ้าพูดว่าไม่อะไรให้ลูกได้เจออัลเลอร์เจนหรือสิ่งแปลกปลอมบ้างก็จะดีครับแต่ว่าอยู่ในเขาเรียกอยู่ในระดับที่เหมาะสมถ้าสมมุติว่าไปเจอนู่นเจอนั่นเจอนี่แล้วเกิดปัญหาจริงอันนี้ผมก็แนะนำว่าพบแพทย์เพราะว่าเราจะได้รู้จริงๆแล้วเขามีปัญหาอย่างอื่นที่แอบแฝงอยู่หรือเปล่าก็ไม่ใช่ว่าโอ้จะสะอาดเกินไปหรือสกปรกเกินไปอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้มันก็มีคนไข้หลายคนที่ชอบกินอาหารเดิมๆซ้ำๆทุกวันเช่นชอบกินกล้วยซ้ำๆไข่เหมือนเดิมเลยหรือว่าชอบกินชานมไข่มุกทุกวันคราวนี้กินแล้วก็รู้สึกว่าอาการคันยุบยิบตามตัวแล้วก็มีผื่นขึ้นมาอันเนี้ยเขาแพ้จากอาหารที่เขากินเดิมๆซ้ำๆหรือเปล่าขอตอบว่าอาจจะไม่จริงดีกว่าคือไม่ได้เรียกว่าแพ้ดีกว่าครับต้องบอกว่าอาหารที่เมื่อกี้พี่มีเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชานมกล้วยหรือแม้แต่อื่นๆนะครับส่วนใหญ่ถ้าสังเกตคือมันคือมีความหวานสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาหารต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะน้ำตาลนะครับมันไปมีส่งผลทำให้เกิดเขาเรียก low grade inflammation คือการอักเสบเบาๆเล็กๆในร่างกายได้ตลอดเวลาคนไข้ที่มีอาการคันจากการกินต่างๆเหล่านี้อาจจะเดิมเลยอาจจะมีผื่นอยู่เดิมแต่ไม่ได้เป็นเยอะมากไม่ได้สังเกตนะครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการอักเสบต่างๆเหล่านี้มันสามารถไปกระตุ้นกลไกในร่างกายและทำให้เกิดความรู้สึกยุบยิบหรือคันได้หรือบางทีผื่นเห่อขึ้นมาได้นะครับซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่การแพ้อาหารก็แปลว่าจริงๆแล้วต้องดูก่อนว่าที่เรากินเดิมๆซ้ำๆทุกวันเนี่ยแพ้จริงหรือว่าแพ้ไม่จริงอาจจะเป็นเพราะเรามีอักเสบอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่ครับผมถ้าอย่างนั้นเป็นง่ายๆก็คือถ้าเราลองกินแบบอาหารที่ไม่ค่อยมีน้ำตาลก็แปลว่าอักเสบแบบนั้นน่าจะน้อยลงใช่จริงๆอาจจะมีการแนะนำง่ายๆว่าถ้าเราสงสัยจริงๆว่าจากอาหารตัวนี้ไหมมันไม่ใช่เรียกว่าการแพ้แต่การที่เราลองหยุดหรืองดเว้นดูสัก2 สัปดาห์แล้วลองดูว่าอาการพวกนี้ดีขึ้นไหมก็อาจจะสัมพันธ์กับอาหารแต่ไม่อยากให้เขาเข้าใจว่าฉันแพ้อาหารไม่งั้นเขาจะไม่กล้ากินพวกนั้นเลยกินได้แต่จะกินในปริมาณที่น้อยลงหรือกินห่างขึ้นอะไรเงี้ยครับคราวนี้ก็มีอีกเคสหนึ่งครับก็คือถ้าสมมติคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่ชอบมาเจอแพทย์ใช่ไหมแล้วบอกว่าเนี่ยเขากินนมไม่ได้กินนมเนี่ยก็อันนี้หมายถึงนมวัวเนาะกินนมแล้วรู้สึกตัวไม่ค่อยดีเลยครับหรือมีอาการคันบางคนก็แบบท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าแบบท้องเสียไปเลยเนี่ยคราวนี้พี่ก็เลยอยากถามนิดนึงว่าระหว่าง food allergy ครับ food intolerance เนี่ยกับ food sensitivity เนี่ยมันต่างกันยังไงโดยเฉพาะกับคำว่าแพ้นมวัวถ้าคำว่าแพ้นมวัวอาจจะเป็นความเข้าใจผิดคำว่าแพ้นมวัวไม่ใช่ food allergy นะครับหมายถึงว่าเป็นว่าในแง่ของทางการแพทย์แล้วกันมันคือคำว่า food intolerance นี้ต้องเล่าก่อนว่า food allergy นะครับก็คืออย่างที่ผมเล่าไปว่าร่างกายต้องสร้างภูมิคุ้มกันบางอย่างออกมาแล้วต่อต้านก็คือเจอสิ่งแปลกปลอมตัวเนี้ยเขาก็เกิดอาการขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลมพิษนะครับปากบวมหายใจลำบากอะไรอย่างนั้นอันนั้นคือกลุ่มที่เรียกว่า food allergy นะครับเช่นการแพ้ถั่วพีนัทอะไรเงี้ยหรือการแพ้ไข่แพ้กุ้งเป็นต้นใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่ภาวะที่เจอเรียกว่าแพ้นมวัวอาจจะเป็นคำเข้าใจผิดส่วนใหญ่มันคือ food intolerance นะครับก็คือเป็นภาวะที่อันที่พี่เอมี่ก็น่าจะเคยได้ยินเนาะที่บอกว่าร่างกายขาดเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับก็คือเช่นเอนไซม์แลคเตสนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการย่อยตัวแลคโตสที่อยู่ในนมพอมันย่อยไม่ได้ปุ๊บแลคโตสเนี่ยก็เกิดการหมักด้วยแบคทีเรียทำให้ท้องมันอืดมีการถ่ายท้องเสียอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าภาวะของ food intolerance นะครับซึ่งจริงๆไอภาวะเนี้ยก็จริงๆอาจจะไม่ได้เกิดจาก lactase deficiency การขาด lactase อย่างเดียวอาจจะจากอย่างอื่นได้ด้วยนะครับเช่นคนไข้บางคนยกตัวอย่างเช่นการกินอาหารบางอย่างที่มีฮิสตามีนสูงบางทีคนไข้กินเข้าไปก็เกิดอาการที่มีอาการคันยุบยิบบ้างเหมือนกันอันนี้ก็ไม่เรียกว่าแพ้เขาอาจจะเป็น food intolerance แบบนึงที่ทำให้เขารู้สึกว่ากินอาหารตัวเนี้ยแล้วมีปัญหานะครับแต่ก็คือไม่ใช่แพ้ส่วน food sensitivity เนี่ยจริงๆแล้วทางการแพทย์ยังไม่ได้มีการบัญญัติศัพท์ว่าไอ้คำนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรไม่ได้มีการ gold standard ในการมาวัดด้วยว่าอะไรเรียกว่า food sensitivity ส่วนใหญ่เป็นความรู้สึกพฤติกรรมมากกว่าว่ากินอาหารตัวนี้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันไม่รู้สึกไม่ดีกับอาหารตัวนี้จังอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็น food intolerance ก็ได้อย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับคือถ้าจะสรุปง่ายๆของ3ตัวนี้ก็คือ1อันแรกก็คือ food allergy ก็คือแพ้จริงจังกินแล้วว่าโอ้โหปากบวมเลยกินแล้วหายใจไม่ออกเลยที่ส่วนใหญ่อาจจะต้องไปหาคุณหมอเนาะที่โรงพยาบาลนะคะเนาะถ้าอาการเป็นมากก็จะเป็นที่ภาวะเรียกว่า anaphylaxis เลยช็อกได้ความดันโลหิตต่ำได้อะไรเงี้ยใจสั่นอะไรเงี้ยได้เลยถ้าสมแพ้มากๆนะครับเช่นกินพีนัทนะคะ
ครับหรือถั่วพีนัทหรือว่ากินอาหารทะเลกินกุ้งอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อยู่ปากบวมนะหายใจไม่ออกใช่ไหมครับอันนี้ก็คือแบบแพ้อาหารเลยฉับพลันเนาะอันดับ2เนี่ยที่เราบอกว่า food intolerant นะครับเนาะหรือว่าไม่ทนหรือว่าอาจจะไม่มีน้ำย่อยเนาะเช่นบอกไปแล้วว่าอาจจะกินนมวัวเข้าไปกินแล้วรู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อจังเลยหรือกินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเข้าห้องน้ำเลยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราไม่มีเอนไซม์ในการช่วยย่อยเนาะก็เลยทำให้มีปัญหาซึ่งเอนไซม์ในการช่วยย่อยเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มไม่มีตอนโตก็ได้ตอนแต่กินไปก็กินนมแม่ได้ใช่ป่ะแต่พอโตมาไม่ได้ก็เลยมีปัญหาเนาะใช่ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมีผื่นด้วยซึ่งไม่เป็นจำเป็นต้องมีผื่นแต่ว่าอาการเนี่ยมีชัดเจนนะครับเนาะส่วนอันที่3เนี่ยเรียกว่า food sensitivity เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่กับอาการความรู้สึกของคนไข้มากกว่าเนาะเราอาจจะยังไม่มีเหมือนกับว่าเปเปอร์นะคะหรืองานวิจัยชัดเจนเท่าไหร่อาจจะต้องรอดูก่อนเนาะว่าต่อไปในอนาคตจะเป็นแบบไหนครับใช่ครับพี่เคยเจอเคสหนึ่งครับอันเนี้ยเขาบอกว่าคนไข้อ่ะตอนแรกๆใช่ไหมเขาก็กินเหมือนกับว่ากินแฮมเบอร์เกอร์แล้วมีไก่เขาก็อาการปกติดีเนาะคราวนี้คนไข้อ่ะพอกินเสร็จปุ๊บก็ไปออกกำลังกายไปเต้นเต้นเสร็จแล้วปุ๊บก็เหงื่อออกแล้วอยู่ๆก็หายใจไม่ออกแล้วก็ต้องโดนส่งเข้าโรงพยาบาลครับคราวนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าไปตรวจแล้วพบเจอว่าคนไข้เนี่ยเขาแพ้กลูเตนนะแต่แพ้แบบไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าแพ้เพราะปกติเขาก็ไม่ค่อยได้กินไงคราวนี้ก็เลยอยากถามบางนิดนึงว่าคนไข้อันเนี้ยกินปุ๊บตอนแรกยังไม่มีอาการแต่ว่าพอไปออกกำลังกายแล้วอยู่ๆเกิดอาการอันนี้เราเจอได้แบบนี้เหมือนกันหรอมีครับมันมีภาวะบางอย่างต้องบอกว่าถ้าย้อนไปที่ผมพูดมันจะมีเซลล์ที่ชื่อแมสเซลล์คุณเนาะไอตัวเนี้ยจริงๆนอกจากการกระตุ้นด้วยสารกระตุ้นผ่านภูมิคุ้มกันบางทีการกระทำบางอย่างหรือการกินยาบางอย่างก็กระตุ้นมันโดยตรงได้การเอ็กซ์เซอร์ไซส์การออกกำลังกายก็เป็นตัวกระตุ้นหนึ่งที่เหมือนกับว่าแมสเซลล์เนี่ยมีตัวบางอย่างมาเกาะเรียบร้อยแล้วเตรียมจะทำงานและเตรียมจะปล่อยสารแพ้และปรากฏว่ายังไม่กระตุ้นไปออกกำลังกายการออกกำลังกายไปกระตุ้นบวกเพิ่มทำให้มันปล่อยสารฮิสตามีนทำให้แพ้ออกมาอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับก็แปลว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าแพ้อะไรอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายณตอนนั้นหรือเปล่าก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น ผมไม่ถือว่าออกกำลังกายไปก่อนถ้าเจอเราจะได้รู้ไงว่าเป็นอะไร ใช่ครับคราวนี้พี่มีคนไข้ผู้หญิงคนนึงอะครับเขาบอกว่ามาหาแล้วก็บอกว่าเหมือนกับมีรังแคบนหนังศีรษะเยอะมากนะหลุดร่วงมาเหมือนกับเป็นเขาเรียกเป็นหิมะเลย คราวนี้คนไข้เนี่ยก็ไปหาคุณหมอผิวหนังคุณหมอผิวหนังก็บอกว่าเนี่ยจริงๆเป็นผื่นที่หนังศีรษะนะคนไข้ก็เลยสงสัยตกลงผื่นนะมันต้องมีแบบว่าเป็นจุดเป็นเหมือนแพทย์ผู้ที่เราเรียนไหมเนี้ยทำไมอยู่ๆเป็นรังแคแล้วบอกว่าเป็นผื่นบนหนังศีรษะได้ล่ะเพราะว่าจริงๆรังแคเองนะมันก็คือขุยครับมันคือ scales นะครับซึ่งเป็นแบบลักษณะรอยโรคที่เกิดเป็นขุยออกมาบนผิวแล้วมันก็เลยร่วงลงมานั่นเองถ้าเกิดอยู่บนผิวเราที่ไม่ใช่หนังศีรษะก็จะเห็นเป็นปื้นและเห็นเป็นขุยๆนั่นนะครับแต่พอมันไปเกิดในหนังศีรษะเนี่ยมันเลยในบางคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นลักษณะผื่นชัดเจนแต่ผิวมันมีการอักเสบอยู่เบาๆมันเลยทำให้เกิดลักษณะที่มีเป็นขุยเนี่ยครับร่วงออกมาจากผิวเราเนี่ยแหละก็คือเป็นผิวหนังชั้นกำพร้าที่มันผลัดผิวออกมากลายเป็นขุยหรือสเกลนะครับมันก็เลยออกมาในลักษณะของรังแคนะฮะซึ่งอันนี้จริงๆถ้าส่วนใหญ่ที่เจอกันเลยนะครับมักจะมีภาวะพวกผื่นผิวหนังอักเสบซ่อนอยู่โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าseborrheic dermatitis ที่เขาย่อกันว่าเซฟเดิมอันนี้จริงๆก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณหนึ่งแล้วการที่มีรังแคบ่อยๆแปลว่าคุณก็อาจจะมีเซฟเดิมแอบแฝงอยู่นั่นแหละแต่ว่าเป็นเซฟเดิมที่อาการไม่ได้รุนแรงมากนักถ้าคนไข้ที่รุนแรงจริงๆก็จะมีเป็นผื่นแดงคันหนาหรือว่าเห็นลักษณะเป็นน้ำเหลืองไหลก็มีเหมือนกันนะครับก็แปลว่าขึ้นอยู่กับความรุนแรงด้วยใช่ใช่ครับแล้วถ้าเป็นอันนี้อย่างมีคนไข้หลายๆคนนะครับของคนที่เป็นเซฟเดิมเนาะก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยชอบกินของหวานเหมือนกันก็เลยอาจจะทำให้ขุยเนี่ยมันเป็นมากขึ้นก็แปลว่าคนไข้ไม่ควรกินหวานเยอะไหมเหมือนที่หมอแบงค์บอกตอนแรกไหมครับใช่ครับคือน้ำตาลเนี่ยจริงๆหลายๆคนก็จะบอกแล้วว่าน้ำตาลเหมือนยาพิษใช่ไหมจริงๆน้ำตาลเนี่ยการกินมากก็อย่างที่รู้กันครับมันไม่ดีเพราะว่ามันส่งผลให้เกิดการอักเสบเบาๆในร่างกายเมื่อคุณมีผื่นที่เป็นผิวหนังอักเสบอยู่เดิมแล้วการที่เราไปกระตุ้นด้วยการให้มันเกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นอีกจากการกินเนี่ยผื่นก็จะแย่ลงได้มันก็ไม่แปลกว่าทำไมดูขุยเพิ่มมากขึ้นหรือว่าผื่นมันแดงหรืออักเสบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับคราวนี้ก็มีบางคนที่เป็นสิวด้วยคราวนี้คนไข้ก็เลยอยากรู้ว่าสิวที่เป็นเนี่ยเป็นรวมถึงอาการแพ้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิวเพราะเป็นสิวฮอร์โมนมันต่างกันยังไงโอเคอันนี้ผมเล่าก่อนแล้วกันว่าสิวเนี่ยกลไกการเกิดที่เราเคยได้ยินกันจะมีประมาณ4กลไกหลักๆนะครับรูขุมขนอุดตันเนาะมีการอักเสบของต่อมไขมันเนาะมีการติดเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่าตัว C. acne Q.T. bacterium acne นะครับแล้วสุดท้ายก็คือการทำงานของต่อมไขมันที่มากเกินไป
การกินอาหารเนี่ยมันมีผลยังไงเราไม่เรียกว่าแพ้เหมือนกันไม่เรียกว่าแพ้แต่มันเกิดจากการที่อาหารบางประเภทเช่นนมนะครับช็อกโกแลตของหวานๆจะเห็นว่าเป็นของหวานหมดเลยนะครับเหมือนเดิมเลยหลักการมันคือมันไปกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบง่ายขึ้นจากกลไกที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือสิวมันมีการอักเสบอยู่แล้วสิวก็จะดูแย่ลงคนไข้ที่มีปัญหาจากการกินอาหารแล้วเกิดสิวง่ายขึ้นก็จะลักษณะเป็นสิวอักเสบส่วนใหญ่ก็จะขึ้นบริเวณแก้มเนี่ยแหละครับแต่ในกรณีเมื่อกี้พี่เอมมี่ยกตัวอย่างสิวฮอร์โมนก็คือเกิดจากการที่ฮอร์โมนเพศชายทำงานมากไปกระตุ้นให้ต่อมไขมันเนี่ยทำงานเยอะพวกนี้สิวจะอยู่บริเวณกรอบหน้านะครับอันนี้ก็เป็นสิวอักเสบก็เป็นลักษณะสิวที่แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่เลยก็คือมาจากการอักเสบนั่นแหละที่เกิดจากการกินอาหารเข้าไปแล้วไปกระตุ้นทำให้เขาแย่ลงก็แปลว่าถ้าเรามีสิวด้วยแล้วก็ถ้ามีผื่นด้วยตัวง่ายๆก็คือตัดของหวานเหมือนที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เนาะก็จริงครับใช่ครับหลายๆคนครับรวมถึงตัวพี่เองด้วยเนาะตัวหมอเองด้วยเนี่ยก็คือมีปัญหาว่าอาหารหลายๆอย่างที่คนอื่นกินได้เนี่ยเราดันกินแล้วค่อนข้างจะมีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกไวน์กิมจิอย่างเงี้ยครับหรือว่าชีสนะครับหรืออาหารไทยก็คือพวกปลาร้าอย่างเงี้ยกินแล้วรู้สึกมันจะไม่ค่อยสบายตัวหรือกินแล้วรู้สึกว่ามันจะแบบคันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยยุบยิบตามตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเกิดจากอะไรได้อะครับจริงๆต้องเป็นเรียกว่าภาวะว่าเหมือนเราไวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ดีกว่าส่วนหนึ่งเลยเขาเชื่อว่าอาหารที่เมื่อกี้พี่เอมี่พูดทั้งหมดเลยครับเป็นอาหารที่มีฮิสตามีนค่อนข้างสูงคนแต่ละคนเนี่ยมีเขาเรียกเอนไซม์นะครับในการย่อยฮิสตามีนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันบางคนก็อาจจะทำให้เขาเรียกพอย่อยไม่ดีเนี่ยฮิสตามีนอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ทำให้มีอาการเนี่ยคันยุบยิบอะไรเงี้ยได้นะครับซึ่งฮิสตามีนอย่างที่เล่าไปแล้วมันทำให้มีอาการคันอาจจะมีผื่นได้ด้วยลักษณะอาจจะคล้ายๆลมพิษได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อย่างที่บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแค่ไวเฉยๆนะครับแต่มันไม่ได้แปลว่าแพ้จริงๆยังกินได้แต่อาจจะขึ้นอยู่กับปริมาณของอาหารที่รับเข้าไปด้วยรวมไปถึงอาจจะมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยช่วงนั้นว่าภูมิรวนหรือเปล่าพักผ่อนน้อยเครียดหรือเปล่าบางทีก็เลยทำให้การตอบสนองต่อการย่อยหรือการสลายฮิสตามีนเนี่ยมันเปลี่ยนไปอาการแต่ละครั้งในการกินแต่ละครั้งก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างของพี่เนี่ยที่เคยเจอคนไข้ส่วนใหญ่ครับจะเป็นแบบประมาณอาจจะเป็นปาร์ตี้นะครับเนาะช่วงวันหยุดแบบว่านอนก็น้อยคนไข้อย่างเงี้ยดื่มแอลกอฮอล์ก็เยอะครับแล้วก็มีทั้งชีสมีอะไรหลายๆอย่างแล้วปรากฏว่าวันถัดมาก็คือผื่นเห่อขึ้นเต็มตัวเลยอะไรประมาณเนี้ยถ้าเป็นประมาณนี้เราควรจะแบบว่าแนะนำคนไข้ว่าควรจะหยุดไปเลยไหมหรือว่าควรจะทำยังไงดีครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีอาการรู้สึกว่าแพ้แบบแพ้หมายถึงว่ามีผื่นคันขึ้นมาเหมือนลมพิษหลังจากที่กินอาหารที่เมื่อกี้พี่เอมี่บอกไปเนี่ยส่วนตัวผมจะแนะนำก่อนว่าให้สังเกตติดตามอาการดูก่อนบางครั้งอาจจะอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลานึงที่ร่างกายมันตอบสนองกับฮิสตามีนได้อาจจะไม่ดีมากฮิสตามีนเพิ่มขึ้นเยอะหน่อยอาการเลยก็มีอาการขึ้นมาแต่อาจจะไปกินในครั้งถัดไปอาการอาจจะไม่ได้เหมือนกับรอบแรกใช่ครับแต่ถ้าเกิดกลายเป็นว่าลองเทสกินดูนะครับเหมือนเขาเรียกว่าทำเป็นไดอารี่ครับเป็นฟู้ดไดอารี่เลยว่าโอเคกินตัวนี้ลองเทสดูถ้าเกิดอาการเหมือนกันทุกๆครั้งอันนี้ก็เป็นไปได้ว่าจะแพ้จริงๆอันนี้ก็อาจจะต้องไปเช็คหรือตรวจทดสอบอีกทีนึงครับแต่ถ้ากินแล้วก็หนึ่งครั้งใช่2ครั้งไม่ใช่3ครั้งไม่ใช่กระเพาะไม่น่าใช่อาจจะแค่ไวเฉยๆแค่ไวเฉยๆครับใช่ครับแล้วคราวนี้ครับมันก็จะมีบางเคสบอกว่าเนี่ยบางคนเนี่ยเด็กๆเนี่ยกินไข่ไม่ได้โตมาดันกินไข่ได้แต่บางคนเนี่ยตอนผ่านมาเนี่ยกินอาหารทะเลได้โตมาหมายถึงว่าอายุเยอะขึ้นแล้วดันกินไม่ได้อันนี้ครับมันแตกต่างกันยังไงหรอทำไมบางคนเด็กๆกินได้โตมาแล้วกินไม่ได้อันนี้มันคืออะไรยังไงจริงๆถ้าให้พูดโดยหลักการเลยนะครับอันนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายดีกว่าเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายเรามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้าใช้ภาษาทางคุณหมอทางหมอผิวหนังหรือการหรือหมอภูมิแพ้เขาจะใช้คำว่าเหมือนภูมิมันรวนภูมิมันเพี้ยนวันดีคืนดีเราไม่เคยแพ้อาหารบางอย่างเนี่ยการกินเข้าไปอยู่ดีๆอาจจะเกิดแพ้ขึ้นมาก็ได้อันนี้เจอพบได้นะครับเพราะมันเกิดจากภูมิที่เราผิดปกติไปแต่มันก็มีหลายๆกรณีที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะในคนแถบเอเชียแล้วกันส่วนใหญ่คนเราในแถบเอเชียเนี่ยในช่วงวัยเด็กเนี่ยจะมีการแพ้ไรฝุ่นมันเกิดจากการที่เราสูดดมไรฝุ่นเข้าไปนะครับเป็นแอลเลอร์เจนตัวหนึ่งนะครับเข้าทางการหายใจร่างกายเราเกิดการเรียนรู้และแพ้พออายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอตัวภูมิคุ้มกันที่แพ้ไรฝุ่นตัวเนี้ยมันไปแพ้ส่วนหนึ่งของไรฝุ่นโปรตีนตัวหนึ่งที่เรียกว่าโทรโปไมโอซินแล้วกันปรากฏว่าไอโปรตีนตัวเนี้ยมันไปเจอในอาหารที่เป็นกลุ่มอาหารทะเลด้วยในกลุ่มที่เรียกว่าเชลฟิชไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มกุ้งปลาหมึกกระดองอะไรพวกเนี้ยครับกลายเป็นว่าพอโตขึ้นมาปุ๊บร่างกายเกิดการเรียนรู้แล้วก็มั่ว
เกิดเขาเรียก cross reaction ข้ามแทนที่จะมาแพ้ไรฝุ่นตัวเดียวไปข้ามโปรตีนที่อยู่ในอาหารทะเลด้วยกลายเป็นว่าพอโตขึ้นมาก็เกิดการแพ้อาหารทะเลได้ด้วยเหมือนกันซึ่งเจอบ่อยๆมากๆในกลุ่มคนไข้ที่เป็นกลุ่มคนเอเชียอย่างเงี้ยก็เจอได้เหมือนกันครับก็แปลว่าอันเนี้ยตอนแรกๆตอนเด็กๆเราอ่ะคือแพ้ไรฝุ่นเฉยๆก่อนแต่พอไปมาไม่รู้แหละภูมิเรียนรู้ยังไงไม่รู้กลายเป็นแพ้พวกกลุ่มอาหารทะเลที่มีเปลือกด้วยใช่ใช่ครับก็แปลว่าอันนี้คือควรจะเลี่ยงไปเลยเนาะถ้าแบบนี้ถูกครับขึ้นอยู่กับว่าแพ้มากแพ้น้อยดีกว่าใช่ครับใช่คราวนี้ก่อนหน้านี้แบงค์เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องสารที่ชื่อว่าฮิสตามีนนะคะที่กินแล้วเนี่ยถ้าคนที่ย่อยไม่ได้อาจจะมีปัญหาว่าทนต่อฮิสตามีนหรือไวต่อฮิสตามีนเกินไปเนาะงั้นขอ10อาหารฮิสตามีนสูงกินแล้วผื่นอาจขึ้นง่ายเพราะย่อยฮิสตามีนได้ไม่ดีส่วนใหญ่จะเป็นพวกของกลุ่มของหมักดองครับก็คือเช่นปลาร้าครับน้ำปลาซอสถั่วเหลืองนะครับหรือพวกชีสหมักชีสบูชีสนะครับแล้วก็พวกแอลกอฮอล์ก็ได้พวกไวน์พวกเบียร์นะครับผลไม้ส้มมะละกอสับปะรดหรืออะโวคาโดนะครับเป็นต้นนะครับคือต้องบอกว่าทั้งหมดนี้มีฮิสตามีนจริงนะครับสูงจริงแต่ร่างกายเราส่วนใหญ่ในคนทั่วไปสามารถสลายเขาได้ไม่ได้ทำให้เกิดอาการอะไรถ้าเรากินแล้วเกิดอาการยุบยิบหรือคันอะไรเงี้ยนะครับที่ผมบอกไปมันยังไม่ได้เรียกว่าแพ้มันเรียกแค่ไวเฉยๆนะครับก็แนะนำให้สังเกตอาการดูก่อนไม่งั้นเราไปห้ามเขาไม่กินเลยเนี่ยขาดสารอาหารพอดีถูกไหมครับความสุขหายพอดีเลยกินได้แต่ลองสังเกตดูก่อนว่าอาการเป็นมากเป็นน้อยถ้าอย่างที่ผมบอกว่าถ้ากินแล้วเป็นเหมือนเดิมซ้ำๆตลอดหรือมากขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยก็อาจจะแพ้จริงๆนะครับแต่ก็จริงๆพี่เอมี่มันยังอีกภาวะหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าscombroidosis พี่เอมี่น่าจะเคยได้ยินอันนี้ก็เป็นภาวะหนึ่งที่มันเกิดจากการที่คนไข้เนี่ยกินปลาบางประเภทคือปลากลุ่มสกอมบอยเช่นทูน่าแมคเคเรลอะไรเงี้ยครับซาดีนพวกเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนื้อปลาเนี่ยเขามีสารที่เรียกว่าฮิสติดีนสูงซึ่งฮิสติดีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของฮิสตามีนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื้อปลาพวกเนี้ยเก็บไม่ดีทิ้งเอาไว้ไม่ยอมแช่เย็นแบคทีเรียเนี่ยมันเลยไปย่อยสลายสารฮิสติดีนกลายเป็นฮิสตามีนเพราะฉะนั้นคนไข้บางคนเนี่ยพอไปกินเนื้อปลาพวกเนี้ยครับอาจจะเป็นซาชิมิก็ได้นะครับหรือแม้แต่ปลาที่ผ่านกรรมวิธีต้มสุกแล้วก็ตามฮิสตามีนมันยังทนความร้อนอยู่คนไข้ก็จะรู้สึกมีอาการคันยุบยิบมีผื่นขึ้นได้เหมือนกันคล้ายๆกับการที่มีฮิสตามีนสูงขึ้นคล้ายกับอาหารกลุ่มแรกได้เหมือนกันอันนี้พี่ก็เคยเจอคนไข้เหมือนกันครับแบบคนไข้บางคนไปกินแบบไฟน์ไดนิ่งเลยนะแต่ว่าเนี่ยบอกว่าไม่รู้ไปกินอะไรแบบมีเนื้อปลามีอาหารทะเลค่อนข้างเยอะเนาะนะครับแล้วก็บอกว่ากินเสร็จปุ๊บเนี่ยผื่นขึ้นทั้งตัวเลยทั้งที่ไม่เคยมีอาการแบบว่าแพ้มาก่อนพี่ก็สงสัยเหมือนที่เราพูดว่าสกอมบอยหรือเปล่าเนาะก็เลยบอกว่าให้คนไข้ลอง observe ดูก่อนแล้วก็ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างใช่ครับใช่คราวนี้พี่อยากถามแบงค์นิดนึงว่ามันมีปัจจัยอะไรไหมที่จะทำให้เราสามารถลดฮิสตามีนได้เร็วขึ้นหรือว่ามันมีปัจจัยหรือพฤติกรรมอะไรที่ทำให้ฮิสตามีนเนี่ยมันลดไม่ค่อยได้เนี่ยครับอันนี้มันมีอะไรหรือเปล่าครับต้องบอกก่อนว่าเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยฮิสตามีนเนี่ยมันชื่อไดอะมีนออกซิเดสนะครับก็คือ DAO ดาวนะครับทีนี้ในแต่ละคนเนี่ยตัวเอนไซม์ตัวนี้ก็อาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันขึ้นกับพันธุกรรมที่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกตรงว่าทางการแพทย์เองเนี่ยไม่ได้มี standard test หรือว่าอาหารหรืออะไรที่มันจะไปเพิ่มทำให้ตัวเอนไซม์ตัวนี้ทำงานได้ดีขึ้นเพื่อย่อยสลายฮิสตามีนส่วนใหญ่ก็อาจจะแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากกว่าการพักผ่อนความเครียดนะครับรวมถึงการกินอาหารที่มีประโยชน์นั่นแหละสุขภาพลำไส้เพราะว่าถ้าส่วนสิ่งต่างๆเหล่านี้มันรวนหรือผิดปกติไปก็แน่นอนว่าเอนไซม์ก็อาจจะทำงานผิดปกติตามนะครับบางทีอาจจะทำงานได้แย่ลงก็อาจจะย่อยฮิสตามีนได้น้อยลงอาการก็อาจจะเป็นเยอะขึ้นได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่ก็ไปเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งค่อนข้างน่าสนใจเขาบอกว่าถ้าเรามีสุขภาพลำไส้ที่ดีครับเนาะมันก็อาจจะทำให้ดาวเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับเนาะเช่นถ้าเราเติมโปรไบโอติกครับที่มีเบฟิโดแบคทีเรียเนาะก็จะทำให้พวกอาการภูมิแพ้เนี่ยสามารถลดน้อยลงได้เช่นเดียวกันครับผมใช่ครับอันนี้ถ้าผมเสริมนิดนึงก็คือว่าโปรไบโอติกกลุ่มนี้ดีมากๆนะครับหมายถึงว่ามันไปช่วยทำให้ผนังลำไส้ทำงานแข็งแรงขึ้นใช่ไหมครับพูดง่ายคือสิ่งแปลกปลอมต่างๆสมดุลต่างๆในลำไส้ดีขึ้นการอักเสบที่จะวิ่งเข้ากระแสเลือดก็ลดน้อยลงพูดง่ายคือสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นแหละไปถึงรวมถึงงานผิวและต่างๆด้วยครับผมแล้วก็อย่างที่เราพูดก่อนหน้านี้เนาะของหวานเลี่ยงได้เลี่ยงนิดนึงใช่ครับถ้าสมมติว่าเราแพ้แต่เรายังกินซ้ำๆแล้วบ่อยๆเนี่ยเราจะมีวันที่จะชนะอาหารสิ่งนั้นได้บ้างไหมชนะได้แต่ว่าต้องชนะภายใต้การดูแลของแพทย์อ้าวเหรอใช่เพราะว่า
ถ้าเรารู้ว่าเราแพ้อาหารตัวนั้นแล้วกินซ้ำๆแบบไม่ถูกต้องนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดภาวะนั่นแหละลมพิษแล้วถ้าแย่สุดๆเลยคือเกิดภาวะที่เรียกว่า anaphylaxis นั่นก็คือช็อกได้เลยความดันตกหายใจลำบากก็คือมีปัญหาอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะชนะเขาเราจะต้องใช้วิธีการในการชนะอย่างถูกวิธีดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเขาจะเรียกว่า oral immunotherapy อันนี้พี่เอมี่อาจจะเคยได้ยินมันเป็นหลักการคือการค่อยๆกินอาหารในปริมาณที่เหมาะสมต่ำๆเรื่อยๆนะครับโดยอันนี้ต้องอยู่การดูแลภายใต้ของคุณหมอภูมิแพ้เลยนะฮะเพราะว่ามันอันตรายมากอย่างที่บอกว่าถ้าคนไข้ที่แพ้มากๆมีโอกาสถึงแก่ชีวิตได้เพราะฉะนั้นคุณหมอเขาจะมีการให้กินในปริมาณที่เหมาะสมเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายนะครับมันจะสร้างภูมิคุ้มกันตัวใหม่ขึ้นมาไปบล็อกภูมิคุ้มกันตัวที่แพ้ตัวเดิมทำให้ร่างกายสุดท้ายเนี่ยไม่แพ้แต่กลายเป็นว่าเรียนรู้ฉันเรียนรู้จากเธอแล้วนะฉันจะไม่แพ้กับเธอแล้วนะอันนี้ชนะแน่นอนแต่ใช้เวลาแล้วก็ต้องรักษาอย่างเหมาะสมและถูกต้องก็แปลว่ามีโอกาสชนะนะแต่กรุณาไปปรึกษาคุณหมอก่อนใช่อย่ากินเองอันตรายมากครับคราวนี้นะคะแปงก็มีคนไข้บางคนที่แบบอาจจะแบบชอบกินอาหารเช่นกุ้งเนี้ยชอบกินกุ้งมากเลยแต่กินแล้วก็ชอบแบบคันยุบยิบเงี้ยครับแต่ว่ายังหายใจออกอะไรอย่างเงี้ยดีเนาะไม่ได้มีปัญหาก็เลยแบบกินเรื่อยๆเพราะว่าชอบกินไม่อยากจะเลี่ยงอะไรเงี้ยแต่ก็รู้ว่าแพ้นะคราวนี้ถ้าคนไข้เขากินแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะมีปัญหาอะไรกับสุขภาพเขาในอนาคตบ้างไหมอ่ะก็ถ้าพูดตรงๆก็มีโอกาสอยู่แล้วครับเพราะว่าในการที่เราจะแพ้กับอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วแปลว่ายังไงคุณจะอนาคตหรือนานแค่ไหนคุณก็จะแพ้กับตัวโปรตีนตัวนั้นๆเพราะภูมิคุ้มกันที่แพ้เรียบร้อยแล้วซึ่งการที่มันจะแพ้มากแพ้น้อยหนึ่งเลยปัจจัยคือ1ขึ้นกับตัวโปรตีนนั่นแหละอัลเลอร์เจนนะครับตัวกระตุ้นว่าปริมาณมากน้อยแค่ไหนวันดีคืนดีรู้สึกไม่มีอะไรถ้าเป็นเกิดกินบุฟเฟ่กินกุ้งปริมาณมากๆเยอะๆเนี่ยสารที่เข้าไปมันก็เยอะมันก็มีโอกาสจากการที่แค่คันยุบยิบอาจจะเป็นหูคันทั่วตัวหรือหายใจเหนื่อยหอบแย่ได้ก็มีเหมือนกันนอกจากปริมาณอาหารคือสารตัวกระตุ้นที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยครับการจับกันของตัวภูมิคุ้มกันกับตัวเซลล์ที่ทำให้เกิดอาการเนี่ยครับอันเนี้ยถ้าจับกันแน่นมากๆนะครับมันก็กระตุ้นได้ดีนะครับอันเนี้ยขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันในร่างกายเราด้วยถ้าช่วงนั้นพักผ่อนดีสุขภาพดีภูมิไม่รวนนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดภูมิรวนขึ้นมาแล้วเขาทำงานมากกว่าปกติอย่างเงี้ยการกินในปริมาณอาหารเดิมๆบางทีก็ทำให้เรามีอาการมากกว่าเดิมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างที่อันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆเพราะว่ามันมีหลายๆปัจจัยมากๆที่มันสามารถทำให้สักวันนึงอาจจะแจ็คพอตก็ได้ในการที่เรากินแบบเนี้ยเดิมๆไปเรื่อยๆบางทีวันดีคืนดีที่ไม่เป็นอะไรปรากฏว่ากินเข้าไปแล้วเกิดหน้าบวมตาบวมหายใจลำบากก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำจริงๆถ้าอยากจะกินได้ต่อเนื่องอย่างปลอดภัยพบแพทย์ดีกว่าแล้วไปทำตัวที่ผมเรียกว่า oral immunotherapy อย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยและเซฟกว่าครับเพราะพี่ก็เคยเจอคนไข้นะคะบอกว่ากินกุ้งได้นี่แหละอย่างที่ถามไปเลยเนาะเขาบอกว่าก็กินได้ปกตินะครับเนาะแต่วันดีคืนดีเหมือนกับว่าช่วงนั้นอาจจะพักผ่อนไม่พอด้วยเนาะกินเสร็จปุ๊บอยู่ๆก็คือแบบตาบวมเลยอย่างที่แบงค์พูดเลยครับจนก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไปฉีดยาคุณหมอเขาเลยว่าให้แบบซื้ออีพิเพนติดตัวไว้เลยโอ้ใช่เพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมากๆที่ผมบอกมันคือช็อกได้ไงอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างไม่ดีเนาะใช่ครับคราวนี้แล้วถ้าคนไข้บางคนค่อนข้างทริกกี้ครับหรือว่าเราอาจจะบอกว่าฉลาดก็ได้เราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราแพ้เนี่ยเรากินยาแก้แพ้เข้าไปใช่ไหมมันก็จะสามารถควบคุมอาการหรือลดอาการได้คราวนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเอ๊ะอย่างฉันจะกินกุ้งเนี่ยฉันก็กินยาแก้แพ้ไปก่อนเม็ดนึงได้ไหมแล้วก็ไปกินกุ้งไงจะได้กินได้อันนี้ควรทำไหมครับจริงๆถามว่าควรไหมก็พูดถ้าทำการแพทย์คือไม่ควรอยู่แล้วแต่เพราะว่าอันดับแรกเลยยาที่เรากินไปเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็ออกฤทธิ์ใช้ระยะเวลากว่าจะออกฤทธิ์ไม่เท่ากัน30นาที60นาที90นาทีบางคนกินแต่ละตัวเราไม่รู้กินยาแก้แพ้ตัวไหนถูกไหมฮะกินเข้าไปบางทียังไม่ทันออกฤทธิ์เลยอย่างเงี้ยไปกินกุ้งแล้วแต่ที่ไม่แนะนำจริงๆไม่ใช่เพราะว่าระยะเวลาในการออกฤทธิ์ของยาหรอกแต่เหมือนกับกรณีเหมือนกับเหตุผลแรกมากกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าปริมาณกุ้งที่กินเข้าไปมันมากแค่ไหนร่างกายจะตอบสนองไวแค่ไหนนะครับแล้วก็ยาที่เข้าไปเองเนี่ยมันเพียงพอที่จะไปคุมอาการไหมถ้าสมมุติว่าเกิดทำแบบนั้นขึ้นมาแล้วเกิดอาการแทรกซ้อนขึ้นมาที่ผมบอกครับช็อกหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยผลเสียมันมากกว่าผลดีก็แปลว่าถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเราแพ้แล้วก็มียาแก้แพ้ในมือแล้วก็ยังไม่ควรกินถ้าแนะนำไม่ควรกินไม่อยากแนะนำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันอันตรายถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วผลเสียมันมากกว่าคราวนี้ค่ะมันก็มีหลายคอมเมนต์เนาะที่เราไปอ่านแล้วบอกว่าเนี่ยอาการภูมิแพ้อยู่ๆก็เกิดมากขึ้นหลังจากที่เราฉีดวัคซีนโควิดอันเนี้ย
พี่ก็อยากรู้ว่ามันจริงมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ได้รับวัคซีนโควิดไปแล้วเนาะจริงๆในงาน population ที่แบบการศึกษาวิจัยต่างๆอันที่เยอะๆเนี่ยนะครับมันยังไม่มีงานศึกษาที่แบบว่ามารับรองแล้วเป็นเหตุเป็นผลกันจริงๆว่าการฉีดวัคซีนโควิดแล้วทำให้เกิดอาการแพ้อาหารจริงๆหรือเปล่าส่วนใหญ่เป็นการรีพอร์ตมากกว่าเก็บเคสแล้วเจอแต่มันยังไม่มีการสรุปฟันธงว่าแบบจากวัคซีนโควิดจริงๆนะแต่ถ้าพูดในแง่ของทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนอะไรก็แล้วแต่โควิดวัคซีนเป็นอันนึงหรือแม้แต่การติดเชื้อโควิดไวรัสนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันคือการกระตุ้นให้ร่างกายเรามันสร้างภูมิคุ้มกันบางอย่างขึ้นมาเพื่อต่อต้านกับเชื้อไวรัสตัวนั้นๆซึ่งไอ้ภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยในบางคนใช้คำว่าภูมิมันรวนภูมิมันเพี้ยนดีกว่าบางทีมันไปกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบหรืออาการแปลกๆตามมาทีหลังได้ซึ่งส่วนใหญ่เลยถ้าผมจะบอกก็คือว่าคนไข้มักจะตีความผิดดีกว่ามันมีภาวะหนึ่งครับพี่เอมี่เขาเรียกว่าลมพิษนั่นแหละแต่มันเป็นลมพิษที่เรียกว่า chronic spontaneous urticaria มันเป็นภาวะที่ว่าลมพิษเรื้อรังไอภาวะเนี่ยมันเป็นภาวะที่มักจะเจอบ่อยมากๆตามหลังการฉีดวัคซีนรวมไปถึงการติดเชื้อไวรัสอะไรก็ได้นะครับภาวะเนี่ยมันเป็นยังไงคือมันเป็นลมพิษเนี่ยที่เรื้อรังเป็นนานเกิน6 สัปดาห์คนไข้ก็คือจะมีผื่นขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยๆจะมาเวลาไหนก็ไม่รู้แล้วบังเอิญไปกินอาหารบางอย่างแล้วผื่นก็ไปขึ้นช่วงนั้นพอดีคนไข้ก็จะเริ่มโทษและอาหารตัวนี้แหละทำให้เป็นลมพิษแต่จริงๆแล้วเขาเป็นลมพิษจากโรคตัวนี้อยู่เดิมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาหารเลยนะครับอันเนี้ยถ้าพูดในแง่นี้คือสัมพันธ์กันจริงไปถึงสัมพันธ์ในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่มันรวนไปแล้วมันทำให้เกิดตัวลมพิษประเภทนี้ขึ้นมานะครับแต่ถามว่าในแง่ของอาหารเนี่ยยังไม่มีบทสรุปแล้วกันว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกันจริงๆหรือเปล่าแต่สุดท้ายเลยถ้าจะอธิบายทั้งหมดกลไกทั้งหมดเลยก็คือภูมิคุ้มกันที่มันรวนมันเพี้ยนไปหลังจากการที่เราไปเจอหรือฉีดวัคซีนไวรัสนะครับก็คือจะฉีดวัคซีนก็ได้หรือแม้กระทั่งเราโดนไวรัสติดเชื้อไวรัสเองก็ทำให้เป็นได้เหมือนกันใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับแล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าเรารู้หรือเราสงสัยเนี่ยค่ะว่าเราเป็นผื่นจากการกินอาหารอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะสามารถตรวจยังไงได้บ้างอะคะจริงๆเริ่มแรกง่ายสุดถ้าคุณหมอทุกท่านจะแนะนำเหมือนกันคือเริ่มต้นก่อนคือทำเขาเรียกฟู้ดไดอารี่ก่อนคือก่อนที่เราจะฟันธงว่าฉันสงสัยอาหารตัวนี้จริงๆเราลองเขาเรียกทำโน้ตตัวเองก่อนว่ากินตัวนี้ผื่นขึ้นนะกินตัวนี้วันนี้ผื่นขึ้นนะเพราะอย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่ทำโน้ตเจอที่หนึ่งเหตุการณ์แล้วเราไปโทษว่าเป็นแพ้จริงๆก็อาจจะไม่ใช่เพราะอย่างที่เราเล่ามาตั้งแต่ตลอดเลยว่ามันอาจจะมีภาวะไวต่ออาหารทนอาหารบางอย่างไม่ได้ฮิสตามีนสูงเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าแพ้เพราะงั้นเราลองทำไดอารี่ดูก่อนว่าเจอตัวเดิมๆแล้วมันมีอาการขึ้นเนี่ยจริงไหมถ้าสมมติว่าจริงใช่สามารถทำเทสได้นะครับเทสเนี่ยเขาจะเรียกว่า specific IgE test หรืออีกเทสหนึ่งก็คือ skin prick test นะครับ specific IgE test ก็คือการเจาะเลือดออกไปแล้วเราไปดู IgE เนี่ยมันคือภูมิคุ้มกันที่ทำให้เกิดการแพ้เขาก็จะเจาะลงมาเป็นแพนเนลเลยเต็มไปหมดเลยแล้วแต่ว่าเราจะตรวจดูอะไรบ้างซึ่งแพนเนลที่มันออกมาเนี่ยก็จะบอกระดับความรุนแรงได้เช่น1บวก2บวก3บวกไปจนถึง5บวกนะครับถ้ากรณี4บวก5บวกเนี่ยก็ค่อนข้างสูงส่วนใหญ่ก็จะมีอาการออกมาได้นั่นแหละแต่บางคนอาจจะแค่1บวก2บวกบางทีอาจจะไม่ relate หรือสัมพันธ์กับอาการก็ได้คือคุณมีอาการแพ้แต่ว่ามันไม่ได้ออกอาการเยอะขนาดนั้นนะครับส่วนสกินพริกเทสก็คือการสกิดผิวนะเอาตัวอาหารหรืออะไรที่สงสัยมาสกิดแล้วลองดูว่ามีตุ่มขึ้นนูนเหมือนลมพิษหรือเปล่าถ้ามันขึ้นมากน้อยแค่ไหนอันนั้นก็ไปตีความว่าน่าจะมีการแพ้อาหารตัวนั้นนะครับแต่อันนึงที่ผมจะบอกว่าไม่ให้เจาะตรวจเลยคือภูมิแพ้อาหารแฝง อันเนี้ยไม่ควรเลยแล้วก็ประสบการณ์ผมเจอคนไข้เยอะมากๆที่เขาเป็นที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นเนาะไม่ว่าจะเป็นผื่นผิวหนังอักเสบหรือคนไข้บางคนของผมเป็นสะเก็ดเงินอย่างเงี้ยไปเจาะตัวเนี้ยว่าภูมิแพ้อาหารแฝงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคำว่าภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยมันไม่ใช่ IgE ที่เป็นการแพ้มันเป็นภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า IgG ซึ่งมันเป็นการแค่บอกว่าร่างกายเราเคยเจออาหารตัวนั้นมาเรารู้ว่าเราเคยเจอแต่เราไม่ได้แพ้ปัญหาคือคนไข้ไปเจาะแล้วหมอก็จะห้ามนั่นห้ามนี่นะพอห้ามเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาใช้ชีวิตไม่ได้เลยเพราะเขากินอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมซึ่งมันไม่มีประโยชน์กับการทำสิ่งนี้สมาคมโรคภูมิแพ้ก็ออกมาบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นเราไม่ควรทำแบบนี้นะครับแล้วก็คนไข้เนี่ยอย่างเจอผมเนี่ย
พอไปรักษาเขาเข้าใจว่าการงดอาหารพวกนี้จะทำให้สะเก็ดเงินดีขึ้นซึ่งก็ไม่เกี่ยวกลายเป็นว่าพอมารักษาอย่างถูกวิธีจริงๆโรคก็หายโดยที่คุณก็กลับไปกินอาหารแบบอื่นได้เหมือนเดิมเลยใช่ครับจริงๆอันนี้พี่ก็เคยเจอคนไข้เหมือนกันเนาะบอกว่าอาจจะตรวจมาจากหลายที่แล้วคุณหมอเขาแนะนำนะคะเนาะหรือบางคนไข้ไปอ่านเนาะแล้วก็อยากตรวจเองเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบงดอาหารที่เขาบอกว่ามีสีแดงขึ้นเนี่ยปรากฏว่าไม่กินเลยสักอย่างแล้วก็เจอคนไข้หลายคนว่ามีปัญหาเรื่องของขาดสารอาหารค่อนข้างเยอะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าให้ความรู้คนไข้ใหม่แล้วก็มาปรับให้ถูกวิธีก่อนที่จะไปงดทุกอย่างเลยใช่ครับก็เลยอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นเลยอย่าเพิ่งคิดว่าแพ้บางทีคุณไม่ได้แพ้จริงๆลองทำฟู้ดไดอารี่ดูก่อนว่าแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยกินตัวเดิมๆมันมีอาการทุกครั้งเหมือนกันไหมถ้าไม่ใช่จริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าแพ้ไงก็อาจจะเป็นภาวะที่ไม่กินเหล้ามาทั้งหมดเลยว่าไวอาหารทนอาหารไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่าให้คนไข้ลองสังเกตอาการตัวเองมากกว่าเนาะนะคะเนาะแล้วก็ขยันทำไดอารี่นิดนึงเพราะส่วนใหญ่แล้วชอบเหมือนกับว่าเป็นปุ๊บแน่จะใช่แน่เลยชอบหาคนผิดไงเนาะแต่ส่วนใหญ่ลืมดูว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นเพราะเราหรือเปล่าพักผ่อนไม่พอไหมทำอะไรไม่ดีหรือว่ากินแอลกอฮอล์บ่อยไปไหมอันเนี้ยอาจจะทำให้มีปัญหาได้มากกว่าด้วยซ้ำใช่ครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเรื่องผื่นนั่นแหละถ้ามีผื่นอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งไปโทษว่าเป็นผื่นแพ้อาหารบางทีมันไม่ใช่มันเป็นผื่นอักเสบเป็นผื่นอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าสงสัยจริงๆก็อย่างที่ผมเล่าเลยคือต้องเป็นลักษณะคือผื่นลมพิษถ้ามีลักษณะเป็นเหมือนผื่นลมพิษนูนแดงบวมอย่างเงี้ยอาจจะสงสัยได้นะครับคราวนี้พี่ก็อยากแชร์ประสบการณ์นิดนึงอะค่ะว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนไข้หลายๆคนเนาะที่อาจจะแบบว่าลองทำแล้วจดฟู้ดไดอารี่แล้วเราคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะแพ้อาหารนั้นจริงๆแต่ประเด็นคือสมัยเนี้ยเราจะมีเนาะคนที่ให้ถามเยอะแยะมากมายว่าจะเป็น Google ChatGPT อย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็มันจะมีเว็บไซต์มากมายเลยที่คนไข้สามารถอาจจะไปซื้อแบบว่าแพ็กเกจการตรวจได้เองเนาะคราวนี้พี่ก็เจอคนไข้คนหนึ่งอะครับว่าเขาก็ไปตรวจเนาะบอกว่าฟู้ดนะคะอินทอเรนต์นะคะเนาะหรือว่าที่บอกว่าภูมิแพ้อาหารแฝงเนาะตรวจมาปุ๊บนี่ก็หูแบบว่า1หน้ากระดาษก็คือแพ้ทุกอย่างเลย แพ้เยอะมากเลยก็กินไม่ได้คราวนี้คนไข้ก็แบบฉันก็งดอาหารที่เขาบอกแล้วอย่างเงี้ยประมาณแบบ 2-3 เดือนแล้วแต่ทำไมเหมือนกับว่าผื่นภูมิแพ้แบบไม่ได้ดีขึ้นไงแล้วก็เลยมาปรึกษาพี่เนาะพี่ก็เลยอยากจะบอกคนไข้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราสงสัยอะค่ะแล้วเราทำแบบฟู้ดไดอารี่แล้วเนาะจริงๆควรจะไปปรึกษาแพทย์ก่อนเพราะว่าการที่เราอะค่ะไปตรวจเองอะไรเองเนี่ยบางทีมันอาจจะ1ไม่ถูกจุดเนาะ2แพ้ที่เราเป็นเนี่ยเป็นผื่นที่แพ้จากอาหารจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างที่แบงค์ไปบอกไปก่อนหน้านี้เนาะนะคะก็เลยอยากบอกคนไข้ว่าเนี่ยจริงๆไอ้ฟู้ดเนี่ยที่ตรวจมาอาจจะมีประโยชน์นะคะแต่มันอาจจะไม่ตรงกับโรคที่คนไข้เป็นณตอนนี้เนาะก็เลยอยากให้บอกว่าถ้ามีอาการจริงๆไปพบหมอก่อนดีกว่าแล้วให้คุณหมอเขาแนะนำว่าคุณจะตรวจ1 2 3อะไรปรับพฤติกรรมยังไงดีนะคะหรืออาจจะต้องทานยาอะไรก่อนที่เราจะคิดว่าเราเป็นอันนั้นอันนี้ไปเองใช่ครับอันนี้เห็นด้วยครับก็คือมีปัญหาอะไรพบหมอก่อนในเรื่องของการแพ้อาหารหรือผื่นแพ้อาหารเนี่ยก็ถ้าพบจริงๆก็แพทย์ผิวหนังก็ได้หรือแพทย์ภูมิแพ้ก็ได้ครับจะได้รักษาแล้วก็เลือกวิธีการตรวจสอบที่มันถูกวิธีและตรงจุดเนาะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นเพราะแบบว่าเนี่ยเป็นวัยก็ได้ใช่ไหมครับอย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้เนาะหรือว่าอาจจะเป็นจากบางคนชอบกินอาหารที่มันหวานมากๆอัลตราโปรเซสฟู้ดเยอะอะไรเยอะเนาะนะคะก็จะมีหลายปัจจัยเลยนะคะคราวนี้ก็เลยอยากให้แบงค์ค่ะฝากทิ้งท้ายนิดนึงเนาะว่าการที่เราจะบูรณะตัวเองให้มันดูดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทั้งภายในภายนอกเรื่องผดผื่นหรือสิวต่างๆเนี่ยเราควรดูแลตัวเองยังไงบ้างโอเคถ้าในการดูแลตัวเองที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือดูแลสุขภาพนั่นแหละหมายถึงว่าพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็การออกกำลังกายนี่แหละก็คือลดพวกอาหารที่เป็นพวกอาหารที่เป็นของหวานจัดเกินไปของหวานที่เป็นพวกของไขมันหรือของทอดนะครับแล้วก็เราพูดกันไปบางส่วนแล้วในเรื่องของการแบบปรับสมดุลลำไส้บางครั้งการเสริมอาหารบางอย่างเช่นโปรไบโอติกก็อาจจะช่วยในการทำให้สุขภาพจากภายในมาสู่ภายนอกมันดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลี่ยงพวกงดพวกเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่พวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แนะนำแล้วกันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องผื่นหรือผิวหนังจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วไม่มั่นใจว่าฉันเป็นการแพ้อาหารจริงๆหรือเปล่านี่ก็สุดท้ายก็แนะนำพบแพทย์ผิวหนังดีที่สุดครับและนี่คือ Doctor's Talk Podcast รายการที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ